มาทำอะไรครับพูดจิหันมาทำอะไรครับ Tennis, and this is basically a trial. Anyone, you play tennis? Oh wow, that's good. Anyone else play tennis? You play tennis? Wow, that's good. Anyone else? Okay. Oh, okay. I didn't see you. โอ้ยยกทำไมจิ Alright, so we have some people who play tennis, some kids who like tennis. Okay, now first of all, everybody knows me. I'm Harris. Some of you know me, some of you don't know me. Depends. But I'm here from iGenius Kids. Obviously, we are here to teach you some vocabulary, some lessons, have fun. Danai, he used to be a player. Now he's an ex-player, but he is a coach to many, many other players. He is ranked as number 77 in Thailand or around the world. And he is our best player since till date. Hopefully, you can be a good player, right? Alright, so let me introduce you to Danai. Please give one clap for Danai, please. So, today we come here to learn English and also to have fun, have some activities with the tennis class. Okay, Sam. Here. Together with Fuji. Okay, so the third group gonna beทีนี้ถ้าทำคนเดียวมันไม่สนุกใช่ไหมออกได้ของแล้วเอาตามเก็บลง4แล้วเอา4แล้วเร็วเราทีนี้ฟังดีๆถ้าโค้ชกล้องสั่งคำสั่งว่าเตรียมให้วิ่งมาหยิบบอลที่โค้ชกล้องเป็น1 ลูกหลังจากนั้นโค้ชกล้องจะสั่งคำสั่งที่2ว่าเล็งให้เราเอามือชี้เป้าหมายหันหน้าแบบนี้หันหน้าเหมือนกล้องยิง โอ้โดนแล้วพูดจิเย่ เอาเลยวางผักเลยเอาเร็ว เร็วเดี๋ยวหมดเวลาไปวางหยิบลูกใหม่หยิบบอลเตรียมแล้ว
เลยยกมือชี้ที่สีฟ้าได้ไหมทีนี้โชว์มีเพื่อนสุดไหมสีฟ้ามองทำเอาที่ไหนส่งพี่น้องเอาสีฟ้าไม่โดนสีเขียวโดนสี เอามีสีด้วยเนี่ยวันนี้เรื่องครับสีเสร็จแล้วใช่ครับเราจะต้องก้าวเท้าโอเคนะถูกต้องครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนเริ่มจากให้ไปพร้อมก่อนตีฝั่งนี้อย่างนี้เขาเรียกโฟร์แฮนด์นะมาทำรู้ใช่ปะโฟร์แฮนด์แล้วแม่แฮนด์ครับแม่แฮนด์ด้านนี้ใช่ปะใช่ไหมครับด้านนี้โฟร์แฮนด์ด้านหน้าด้านนี้แม่แฮนด์อ้าวใช่ครับเดี๋ยวคุณสอนนะครับตอนนี้เราต้องเริ่มแต่ถ้าเรียนพร้อมกันนะใครทำได้พร้อมได้บ้างโอเคครับแล้วก็ใช่ไหมถูกต้องเปิดไม้ด้วยใช่ไหมไม้ต้องมีอยู่หลังก่อนใช่ไหมเปิดไม้เอาซ้ายเลยครับเอาซ้ายเลยเอาซ้ายเลยจะแต่งเยี่ยมครับถูกต้องเลยครับเมื่อแบบยังนะครับรองเท้าชาโดว์สปิดเยี่ยมเปิดไม้ไว้หลังปล่อยมือครับดูการซ้ายครับทำอะไรมันต้องมีครับเอาซ้ายครับคราวนี้เอาเริ่มใหม่ไม่เป็นไรเอานี้กลับไปก่อนโอเคคราวนี้ครับกลับมานี้เอาด้านนี้ครับเอานี้กลับไปก่อนโอเคด้านนี้ก้าวมาครับฝั่งนี้ก้าวมาโอเคเอาซ้ายก้าวมานะครับเอามือไว้นี้นะซ้ายชี้บอลตรงนี้จะปล่อยตรงนี้เราจะตีบอลตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับให้ปล่อยเด้งนะเด้งแล้วตีโอ้โหสวยมากครับเก่งมากเลยเย้เก่งมากชาโดว์ครับเก่งมากเป็นกลุ่มแรกที่ชอบไม่เหมือนกันมาฝั่งนี้เลยค่ะ สุดยอดเลยแชร์วิ่งกันดีมากเอาไปจากหัวฝันชอบพิกเจอร์สวยรับได้แล้วดูเรื่องไหมก็ครูต้องสั่งมาเตรียมให้เราไปหยิบบอลเลยหลังจากนั้นครูต้องสั่งว่าเล็กให้เราเอาบอลไปยืนข้างหน้าเหมือนเนาะเก่งมาก
ง่ายอ่ะแหมเอา เอาไม่เข้าใจ ไปถูกใครชนะเอาอีกสายเอาใหม่ยังยิงชุบโอเคนะจับสองมือประจำที่ค่ะ ไปเร็วไปเร็วเดินไปเร็ว เจอทุกคนแบบนี้เก่งมากเลยเอาไม้ไปเจอทุกคนแบบนี้กลับมานะใช่1 2ไป โอ้ กลับมาเลย โอ้โห เก่งมากแอบชื่นใจเก็บบอลสีส้มหน่อยค่ะ เอาสีส้มให้หมดเลยนะ ใครอยากมาอีกคะเฮ้ย ถ้าใครสนุกตบมือหน่อย ขอบคุณ So kids, did you enjoy it? Did you have fun? Yes, you have fun? And who wants to play tennis now? Who wants to play tennis? Everybody! Very good. Are you gonna join the class? Are you gonna join the lessons? Yes or no? Yes? Yes, okay, good. หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะสนุกกับกิจกรรมที่ของDanai Tennis for Kids นะครับ ซึ่งก็ไหนใครสนุกยกมือขึ้น โอ้ยสนุกกันทุกคนเลยนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับหวังว่าDanai Tennis for Kids กับiGeniusจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้อีกนะครับ หวังว่าน้องๆทุกคนจะมีความสุขกับการออกกำลังกายกับการเล่นกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือสังคมเราน่าจะติดอยู่กับและส่วนใหญ่นะครับ อยากจะให้น้องๆทุกคนหันออกมาออกกำลังกายกันมากกว่า แล้วก็ฝึกเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเล่นกีฬาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับทุกอย่างเราเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นอยู่แล้วนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนโตไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพของสังคม